สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกมโตเกียวกูนอเวคเ n น n งกันอีกแล้วนะครับโดยวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนะครับก็คือตัวของลิเซวาเลนไทน์นะครับผมซึ่งเป็นตัวที่เพิ่งเข้าเนาะเป็นตัว300นะครับเป็นไม่มีองค์กรธาตุสีฟ้านะครับแท็กสมดุลนะครับผมก็เป็นตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านตัวละครกันคร่าวๆเนาะ ก็เริ่มต้นด้วยที่ลูกบอลนะครับลูกบอลแดงนะครับก็คือเมื่อตัว HP ของลิเซเนี่ยมากกว่า 50%นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 8%นะครับแล้วก็ถ้า HP ต่ำกว่า 50%เนี่ยจะฟื้นฟู HP 10%นะครับของปริมาณดาเมจที่สร้างเนาะก็คือลิเซเนี่ยมันสามารถแทงได้เนาะการที่เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูจากการโจมตีเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของลิเซเนี่ยมันยืนได้นานขึ้นนะครับ ก็ต่อไปนะครับไปในเรื่องของ Active Skill นะครับ Active Skill ที่ขั้น3นะครับ6ดาวขั้น3 5 level 5เนาะขั้น3 level 5นะครับคืออัพเต็มสร้างดาเมจใจแตกขั้นยอดนะครับ480%นะครับให้กับเป้าหมายศัตรู1เป้าหมายนะครับก็คือตีเดียวนะครับใจแตกขั้นยอดเนี่ยก็คือเพนเลทเนี่ยเพิ่ม 20%นะครับแล้วก็มองข้ามการป้องกันด้วยนะครับแล้วก็สร้างดาเมจเพิ่มเติม 15% ของ HP สูงสุดของตัวลิเซนะครับเพิ่มเติมเนาะ ก็เซลล์เนี่ยถ้าจะใส่ให้ดีนะครับก็ควรใส่เป็นเน้นด้านของป้องกันแล้วก็ HP นะครับ HP มาที่1เลยแล้วก็ป้องกันที่2นะครับผมสกิลพาสซีฟนะครับเริ่มที่เอฟเฟกต์ศูนย์ดาวนะครับเอฟเฟกต์ศูนย์ดาวเนี่ยก็คือหลังจากที่ตัวละครที่ไม่มีองค์กรฝ่ายเรานะครับใช้สกิลแอคทีฟนะครับลิเซเนี่ยจะไปตีซ้ำเนาะนึกสภาพเหมือนอายาโตะแสงนะครับผมลิเซจะไปตีซ้ำใส่ศัตรูตัวนั้นทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นตีหมู่เนี่ยลิเซก็จะไปตามเป็นตีหมู่เนาะแต่ถ้าเราใช้ตีเดี่ยวเนี่ยก็ลิเซก็จะไปซ้ำตัวที่เราเล็งเป้าไว้นะครับผมสร้างดาเมจล่อใจขั้นยอดนะครับ160%ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถเพิ่มค่าวีคได้ภายใน1รอบนะครับซึ่งล่อใจขั้นยอดเนี่ยก็คือมองข้ามการป้องกันนะครับแล้วก็อัตราบล็อกด้วยนะครับมองข้ามการป้องกันและอัตราบล็อกนะครับทำให้ HP สูงสุดของตัวลิเซเนี่ยเพิ่มขึ้น 30%นะครับผมของปริมาณดาเมจครั้งนี้นะครับแล้วก็โดยค่าที่เพิ่มเนี่ยจะไม่เกิน 40%ของเบส HP ของตัวลิเซนะครับก็คือง่ายๆเลยเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการยืนให้แข็งนะครับเน้นทำให้ยืนแข็งขึ้นนะครับผม ต่อไปเอฟเฟกต์1ดาวนะครับทำให้ตัวละครที่ไม่มีองค์กรฝ่ายเราเนี่ยเพิ่มเบสสเตตมาเป็นก้อนธรรมดาแบบเฉยๆเลยนะครับ 16% นะครับแล้วก็เพิ่มป้องกันคีด้วย 15%นะครับแล้วก็หลังจากที่ลิเซเนี่ยตีซ้ำนะครับหลังจากที่ตีซ้ำเนี่ยจะมอบหวั่นไหวให้กับตัวลิเซเองเนี่ย1เทิร์นนะครับแล้วก็ถ้าหวั่นไหวครบ3ครั้งเนี่ยจะทำให้ตัวของลิเซเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์เสน่ห์นะครับโดยเอฟเฟกต์หวั่นไหวเนี่ยสูงสุดก็คือ3ชั้นเนาะ ซึ่งการเล่นใน RTA ใน RTA ที่มีการ์ด3ใบเนี่ยลิเซก็จะสแต็กเต็มอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามีฮิเดะเนาะแล้วก็ทำให้มันตีซ้ำได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมไปเอฟเฟกต์หวั่นไหวนะครับก็คือทำให้สกิลแอคทีฟของศัตรูเนี่ยทั้งของศัตรูทั้งหมดเนาะสร้างดาเมจลดลง 10%มี10ขออภัยครับมี3สแต็กก็คือ 30%นะครับผมเสน่ห์นะครับก็คือถ้าครบเนาะหวั่นไหวครบ3มันก็จะได้เสน่ห์นะครับ ดึงดูดการโจมตีทั้งหมดเข้าหาตัวเองนะครับความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันนะครับเพิ่ม 10%นะแล้วก็เอฟเฟกนี้นะจะถูกลบนะครับหลังจากที่ได้รับดาเมจสกิลแอคทีฟนะแล้วก็จะโอโยกนะครับประมาณนี้ก็โดยรวมแล้วเนี่ยตัวมันเน้นโยยูได้นะครับมีโยยูได้เนาะแล้วก็มีซับเพื่อนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ 16%แล้วก็ป้องกันคีอีก 15%นะครับ แล้วก็มีตีซ้ำเนาะทำให้ดาเมจของทีมไม่มีองค์กรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะมอบเอฟเฟกต์หวั่นไหวให้ตัวเอง1ขั้นทันทีนะครับแล้วก็เมื่อตัวเองมีเอฟเฟกต์หวั่นไหวเนี่ยจะทำให้ตัวของลิเซเนี่ยได้รับดาเมจนะครับลดลง 25%แล้วก็ดาเมจเพิ่มเติมด้วยดาเมจเพิ่มเติมคืออะไรคือดาเมจเสริมเนาะสมมติว่าเราตีเขาแล้วมันจะทำดาเมจเสริมของพลังโจมตีอย่างเงี้ยไอ้นั้นก็จะลดลงด้วยนะครับผม การป้องกันคีเพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ถ้าลิเซเนี่ยได้รับดาเมจเกิน 30%ของ HP นะครับภายใน1เทิร์นนะครับ จะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้รับป้องกันคีเพิ่มขึ้น 20%นะครับ ก็คือถ้าลิเซโดนหนักเนาะดาเมจสกิลแอคทีฟครั้งถัดไปที่ได้รับเนี่ยลดลง 50%นะครับ แล้วก็ล้างค่าวีคด้วยนะครับสามารถทริกเกอร์ได้1ครั้งนะครับ หมายความว่าถ้าลิเซเนี่ยโดนเลือดเขาเรียกว่าอะไรโดนดาเมจเนี่ยมากกว่า
30%ของ Max HP เนาะมากกว่า 30% ของ Max HP ใน1เทิร์นนะครับเพื่อนจะได้คีป้องกันคลีเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ลดดาเมจที่ได้รับจากสกิลแอคทีฟลดลง 50% นะครับสังเกตว่าค่อนข้างที่จะอึดเนาะตัวมันเนี่ยในเรื่องการอัพดาวเนี่ยผมมองว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับคือมันเน้นในเรื่องของทำให้ลิเซตยืนได้นานขึ้นแต่ว่าถ้าใครคิดจะปั้นไม่มีองค์กรแล้วงบไม่ได้หนามากก็สามารถพอที่6ดาวได้ครับการเปิดเนี่ยไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับที่จำเป็นจริงๆจะมีแค่ช่องนี้นะครับก็คือเมื่อ HP ของตัวลิเซตเนี่ยต่ำกว่า 30%เป็นครั้งแรกเนาะครั้งต่อไปเนี่ยจะโดนดาเมจแค่1นะครับทำให้ตายยากขึ้นส่วนนั้นอื่นเนี่ยผมมองว่ามันเน้นทำให้อึดทำมากกว่านะครับแต่อันนี้มันค่อนข้างเห็นผลที่สุดแล้วนะครับผมเนาะส่วนขอบเขตตอนนี้ที่เรารีวิวก็จะเป็นขอบเขต12นะครับเซลก็เป็นเซลที่ยังไม่ได้จัดอะไรเลยนะครับคือโยกมาจากนกฮูกเนาะเพราะว่ามาแทนนกฮูกนะครับแต่ว่าลิเซเนี่ยควรมีเซลที่ซัพพอร์ตเพื่อนก็คือเป็นโมดิฟายกันหลุมดำนะครับเป็นหลักเลยนะควรมีสักอันหนึ่งนะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดกันหลุมดำเนาะติดหลุมดำนะครับส่วนศักยภาพก็เป็นศักยภาพลุ้งปกตินะครับก็คือไปโดของนกฮูกแสงมานั่นแหละครับส่วนแท็กติกนะครับแท็กติกที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นแท็กติกแดงหมดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวที่โหมดกระต่ายกันก่อนแล้วกันนะครับหลายคนอาจจะเห็นในคลิปของชีแล้วเนาะก็คือล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปโคกับช่องชีมานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ thank you for everyone that subscribe me and like if you like my video I will appreciate that นะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพยายามตรวจเช็คซับให้มันแม่นขึ้นแล้วก็อาจจะมีการทำดับภาษาอังกฤษนะครับหรือไม่ก็อาจจะใช้ AI ในการดับภาษาอังกฤษให้ของ YouTube นะครับผมก็พยายามจะทำให้ดีขึ้นนะครับช่วยก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ใครดูแล้วก็กดไลค์กดถูกใจนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเราจะเริ่มรีวิวกันที่กระต่ายกันก่อนเลยนะครับผมไปเจอกันได้เลยตัดกันมาอยู่ในหน้าของการเลือกทีมนะครับการตั้งทีมตีกระต่ายเนาะซึ่งทีมเนี่ยเราจะใช้เป็นทีมเดียวกันกับที่เราเคยลงไปแล้วในคลิปสุ่มตัวละครเลยนะครับผมก็คือลิเซ2ตัวนะครับแล้วก็จูโซแล้วก็ฮิเดะนะครับแล้วก็อาริมะนะครับเราใช้เป็นตัวอุตะได้นะครับอย่างที่ผมบอกใช้อุตะได้แต่ผมใช้อาริมะเพราะว่าตัวจูโซเนี่ยก็มีดาเมจที่ค่อนข้างเยอะนะครับมันช่วยอาริมะมันช่วยทำให้จูโซเนี่ยแรงขึ้นได้เนาะถ้าใช้อุตะเนี่ยมันจะแรงแค่2ตัวนี้นะครับผมนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวห้อยเนี่ยเราใช้เป็นห้อยโตเนาะเอาห้อยโตมาห้อยตัวของลิเซนะครับเพราะห้อยโตเนี่ยน่าจะเป็นตัวห้อยที่สายดาเมจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เราเอาอายาโตะฟ้านะมาห้อยจูโซนะครับจริงๆแล้วห้อยลิเซก็ได้นะครับแต่ว่าเราห้อยจูโซเพราะว่าจูโซเป็นสีฟ้าเนาะเรากดมากกว่านะครับประมาณนี้ไปกันเลยเราพยายามเก็บการ์ดลิเซไปใช้เทิร์นที่3เป็นต้นไปนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะลิเซฟ้านะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็เทิร์น1นะครับวิธีการเล่นจูโซครับก็คือฮิเดะแล้วก็จูโซได้เลยนะครับเพราะว่าสแต็กเรามี2สแต็กเนาะแล้วก็พยายามเก็บการ์ดตัวของลิเซฟ้าไว้นะครับแล้วก็ใช้เป็นลิเซแดงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเราสามารถเลือกเป็นฮิเดะได้เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บสแต็กเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้รอบหน้านะครับเราก็กดเป็นนี่ไป痛い痛いトムシギリテープ痛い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 แล้วก็พยายามแปะดีบัฟให้เยอะๆเนาะเพราะถ้าแปะดีบัฟเยอะแล้วเนี่ยก็คือตัวลิเซก็จะตีแรงขึ้นนะครับถามว่าดีบัฟได้จากไหนเราก็เคยบอกไปแล้วเนาะก็คือดีบัฟเนี่ยจะได้จากการที่ยิ่งโดนตีซ้ำเนี่ยดีบัฟก็จะยิ่งเยอะนะครับโอเคโอ้การ์ดค่อนข้างดีเลยนะครับสาเหตุที่เราใช้ฮิเดะ2ใบเพื่อที่จะ
ให้ฮิเดะเนี่ยเป็นบัฟขั้น3ภายในก่อนเทิร์น3นะครับเนาะเพราะว่าถ้าบัฟขั้น3เนี่ยมันบัฟสแตทค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมสแตทไว้เล่นในเทิร์น3ด้วยนะครับผม 痛い痛い痛い เรียกว่ารวมพลังอาเจนะฮะอันนี้คือการ์ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าฮิเดะไม่ขึ้นด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็คือฮิเดะไม่ขึ้นด้วย痛い痛い เทิร์นสุดท้ายหรือเทิร์นเราสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่ค่อยกดตัวของจูโซแล้วนะครับเพราะว่าดาเมจมันไม่ได้แรงเทียบเท่ากับตัวของไม่มีองค์กรนะครับแล้วก็การที่เรากดจูโซเนี่ยหลักๆเราเพื่อแปลสถานะเนาะแต่ถ้าไม่มีการ์ดจริงๆไม่มีการ์ดลิเซตฟ้าจริงๆก็ไปกดจูโซก่อนที่จะมากดตัวของลิเซตได้ครับแต่ผมมองว่าการกดลิเซตแดงเนี่ยมันค่อนข้างดีตรงที่ว่าลิเซตฟ้ามันตีซ้ำเนาะแล้วก็มันดาเมจมันค่อนข้างเยอะนะครับคะแนนมันจะทำให้ได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคมาพอดีแต่ว่าไม่ขึ้นอีกใบหนึ่งไม่เป็นไรครับก็คะแนนก็น่าจะถึง10 ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจรอดูกันนะฮะ痛い痛いโอเคถึง10 ล้านนะครับผมเรียกว่าวิธีการแก้ปัญหาของเดฟเป็นวิธีการที่ค่อนข้างฉลาดนะครับเพราะว่ากระต่ายตายบ่อยเนาะก็เลยเลือกที่จะฟรีซเลือดของกระต่ายไว้ที่น่าจะ0แล้วล่ะไม่น่า1ครับแต่ว่าไม่กระต่ายก็ไม่ตายนะครับแล้วก็ยังทำคะแนนได้ต่อไป12 ล้านโอเคครับคะแนนไม่ได้แย่ครับแต่ว่าถ้าการ์ดของรีเฟรชฟ้าออกมามากกว่านี้คะแนนก็จะอยู่ที่ประมาณ13 ล้านนะครับประมาณนี้ผม12 ล้านเนาะก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปรีวิวใน RTA นะครับผมไปเจอกันใน RTA ได้เลยก็มาอยู่หน้าจัดทีมของ RTA นะครับโดยทีมที่เราใช้เนี่ยก็เป็นทีมนี้เลยนะครับผมก็คืออุตะแน่นอนครับตัวดาเมจอันดับ1ผมให้เป็นดาเมจอันดับ1ของเกมตอนนี้เลยนะครับผมสำหรับแท็กไม่มีองค์กรนะแต่ว่าถ้าภาพรวมแล้วถ้าของเท่ากันแล้วเนี่ยอุตะก็จะเป็นที่1นะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยวางแผนออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับมันวางแผนออกแบบมาล่วงหน้ามาสำหรับทีมไม่มีองค์กรนะครับพอตัวละครไม่มีองค์กรเริ่มออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตัวมันกลายเป็นหุ้นขึ้นไปโดยปริยายเลยนะครับผมแล้วก็ตัวซับนะครับก็คือฮิเดะนะครับแล้วก็ซับอีกตัวหนึ่งแล้วก็ทำดาเมจด้วยก็คือลิเซคริสต์มาสนะครับแล้วก็ไอตัวนี้เป็นตัวแทงแล้วก็เป็นตัวซับแล้วก็เป็นตัวดาเมจในตัวอะไรนะครับ3 ตำแหน่ง3 โลที่ตัวนี้สามารถทำได้นะครับก็คือลิเซวาเลนไทน์นะครับแล้วข้างหลังเนี่ยเราใช้เป็นอุตาปีใหม่นะครับก็คือ3 เทศกาลเลยนะครับผมข้างหลังนะแล้วก็อุตาตัวแบกนะครับผมพลังตอนนี้อยู่ที่1,650,000นะครับผมพลังทีมเราไปเทสกันเลยดีกว่านะฮะเชยลัมเมอร์เยสนะฮะเจอคนรู้จักได้ออกคลิปนะครับเทสหน่อยโอ้เพื่อนออกไปไหนเพื่อนไม่ให้ผมเทสเลยอะไรกันครับเทสหน่อยขอเทสหน่อยอะไรขอเทสหน่อยเพื่อนขอเทสหน่อยเขาไม่ยอมนะเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาไปก่อนนะฮะปล่อยให้เขาไปก่อนเจอเพื่อนอีกแล้วนะฮะขอเทสหน่อยน่าจะไม่ได้เทสนะคนนี้โอเคเหมือนจะได้เทสขอเทสหน่อยฮะขอเทสหน่อยนะขอเทสหน่อย
สังเกตว่าเนี่ยมันแรงมากนะครับ แล้วก็มันตีซ้ำตีแล้วตีอีกนะครับ 匂い変わってるね手応えないな จะสังเกตว่าเล่นคอมนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวตีหมู่แล้วนะครับ เพราะว่านี่ขนาดอุตะติดหลุมดำนะครับยังแรงขนาดนี้แล้วก็พลังที่เจอเนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะครับ137 138ก็คือระดับบ้านกลางค่อนไปทางโตแล้วนะครับใกล้140แล้วเราขอไม่ยอมได้ไหมเราอยากได้คลิปนะเราอยากได้คลิปไปเทสนะเดี๋ยวเรายอมให้ละกันตอนที่ ได้ตีแล้วนะพอไม่ได้เทสกับไอดีคุณลิงแล้วคุณแม็กรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครอยากให้เราเทสด้วยนะฮะขอเทสหน่อยขอเทสหน่อยเขาไม่ยอมส่วนหนึ่งที่ใจผมอยากให้รวมเซิร์ฟเร็วๆเพราะว่าอย่างน้อยเวลาเทสเราจะได้ไปเทสกับ ID พี่อ่องหรือ ID องค์ชายได้นะครับซึ่งพลังมันก็ค่อนข้างใกล้ๆกันเนาะไล่เลี่ยกันหน่อยนะครับแต่พอแบบเรามาเทสกับ RTA เนี่ยเราส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ค่อยมันโอกาสที่จะเจอคนที่พลังในระดับเดียวกันเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับผมเนาะอันนี้คือติดหลุมดำกัน3ตัวทั่วหน้านะครับข้อเสียของทีมไม่มีองค์กรก็คือนี่แหละครับก็คือเป็นการที่ไม่มีการหลุมดำนะครับ 変わってるね แต่ว่าดาเมจมันเนี่ยแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการตีซ้ำค่อนข้างบ่อยนะครับทำให้การหลุมดำเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผม 匂い変わってる ได้สังเกตว่าต่อให้ติดหลุมดำนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถฆ่าตัวละคร1ตัวได้แบบการันตีเลยนะครับ 手応えないな แล้วทีมเนี่ยก็ค่อนข้างอึดเนาะดีลิเซก็คือ 匂い บัฟครบแล้วนะครับ3อันเนาะมันมองไม่เห็นนะครับมันจะเป็นบัฟรูปหัวใจนะครับ3อันถ้าครบ3อันแล้วเนี่ยก็จะได้ยั่วยุนะครับอีกฝ่ายก็ต้องมาตีเรานะครับผมแต่ว่านี่มีแต่ตัวตีหมู่มาดูกันว่าดาเมจจะเข้าแค่ไหนครับสังเกตว่าทีมอึดมากนะครับทีมค่อนข้างอึดเลยนะครับนี่นัดโนโร3ดาวนะครับจากเมื่อก่อนนี้โนโร3ดาวดาเมจมี 6-7 ล้านนะครับตอนนี้เหลือแค่3ล้านเองนะครับ 手応えない นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าลิเซเนี่ยถ้าเต็มแล้วปุ๊บใช่ไหมเลือดต่ำกว่า 30% ไม่ใช่ต่ำกว่าโดนมากกว่า 30% ของแม็กซ์พีก็จะมีการลบวีให้เพื่อนด้วยนะครับผมเนาะเป็นตัวที่ค่อนข้างเขาเรียกอะไรนะอัตราประโยชน์เลยนะครับผมก็คือแทงได้ซับได้ดาเมจได้นะครับดาเมจเสริมดาเมจหลักได้หมดเลยนะครับผมแล้วทีมไม่มีองค์กรเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ค่อยกลัวตัวที่มีแคปเลือดนะครับเพราะว่าตัวมันตีค่อนข้างบ่อยเนาะทำให้แคปเลือดเนี่ยมันป้องกันไม่ค่อยได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมขอบคุณเขาหน่อยนะครับ 手応えないな ประมาณนี้นะครับผมทีมมันค่อนข้างที่จะซัพพอร์ตซึ่งกันและกันแบบ 楽し ไม่มีช่องโหว่จะให้คำว่าทีมมันไม่มีช่องโหว่เลยครับตัวในเรื่องของดาเมจก็แรงนะครับในเรื่องของปริมาณดาเมจที่จ่ายได้นะครับไม่ใช่ดาเมจก้อนหนึ่งเนาะดาเมจที่จ่ายได้เนี่ยก็ค่อนข้างถี่นะครับทำให้แบบมันไม่ค่อยได้กลัวในเรื่องของแคปเลือดหรือตายเกิดนะครับเจอคุณมูลนะครับผมเจอคุณมูลทักทายหน่อยประมาณนี้นะครับสำหรับทีมไม่มีองค์กรนะครับก็เดี๋ยวกดอีกสักประมาณ2ตานะครับ2ตา3ตาก็ได้นับตานี้เป็นตาที่1นะครับคือตัวมันเนี่ยก็ถ้าใครคิดจะปั้นไม่มีองค์กรนะครับผมมองว่าลิเซตัวนี้เนี่ยควรมีนะครับเพราะว่ามันเพิ่มดาเมจเอาพุทที่เราจะได้นะครับเพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าการตีซ้ำของมันเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวสังเกตว่ามันค่อนข้างแรงนะครับ7-3เลยครับ 匂い変わってるね ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ไม่มีองค์กรขาดอย่างเดียวเลยคือตัวตีหมู่ครับถึงผมจะบอกว่าไม่จำเป็นก็จริงนะครับแต่ว่าถ้ามีแล้วเนี่ยมันก็จะดีกว่าการที่มานั่งตีเดี่ยวเรียงตัวนะครับผมมันแรงมากนะครับแล้วก็ตีซ้ำนะแล้วก็ฮิเดะจะทำให้มันตีเพิ่มอีกนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ฮิเดะคู่กับอุตะแสงเนี่ย
2ใบนะครับฮิเดะ1ใบอุตตาแสง2ใบเนาะมันจะทำให้เทิร์นหนึ่งเนี่ยเราจ่ายดาเมจได้ประมาณ15ครั้งเลยนะครับถ้าศัตรูไม่ตายก่อนเพื่อก่อนที่จะลั่นสกิลเนาะเพราะถ้าศัตรูตายแล้วก็จะลั่นสกิลตีซ้ำไม่ได้นะครับเนาะจะลั่นได้แค่ของตีซ้ำของฮิเดะนะครับถ้าลิเซคริสต์มาสเนี่ยไม่โดนลูกดำพยายามให้ใช้ลิเซคริสต์มาสนะครับเพราะว่ามันจะดาเมจมันแรงกว่าตัวของลิเซที่เป็นลิเซวาเลนไทน์นะครับลิเซคริสต์มาสเนี่ยมันแรงกว่านะครับ手応えないなประมาณนี้เลยนะวิธีการเล่นคร่าวๆเนาะส่วนใครที่จะเปิดเนี่ยก็แนะนำให้เปิดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยฮิเดะก็จะมีกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็คนที่แพนจะเล่นไม่มีองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะแพนมาตั้งแต่ตัวของพิเศษคิดมัดแล้วล่ะว่าจะเล่นไม่มีองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเปิดก็คือเปิดเลยครับตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับเนาะใครเล่นไม่มีองค์กรนะแต่ถ้าใครไม่เล่นไม่มีองค์กรนะครับถ้าใครไม่เล่นแล้วก็ไม่คิดจะเล่นเลยใช้คำนี้นะครับก็0 ดาวนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เล่นในตอนนี้และอนาคตเผื่อมองว่าอาจจะเล่นนะครับก็สัก3 ดาวก็ได้นะครับเพื่อที่จะปลดแพสซีฟมันให้ครบเนาะ3-4 ดาวนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปคุยกันหน้าสรุปอีกทีหนึ่งเลยครับผมไปกันเลยก็ขออนุญาตตัดมาสรุปผลประกอบการนะครับผมก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยตัวของลิเซเนี่ยผมมองว่าถ้าใครมีงบนะครับมันจะแบ่งเป็นหลายๆเคสเนาะหนึ่งเลยคือถ้าคุณเล่นไม่มีองค์กรนะครับ100%เลยคือคุณต้องเปิดนะครับ2นะครับถ้าใครคิดจะหาหนังสืออัพพรสวรรค์นะครับก็สามารถเปิด6 ดาวได้เนาะเพราะว่าถ้าเปิด6 ดาวเนี่ยหนังสือพรสวรรค์เราได้อยู่ที่ประมาณ15,000 ถึง 16,000 เล่มนะครับก็คือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีตัว6 ดาวเนี่ยคุณก็สามารถทำคะแนนได้ดีกว่าคนที่เขาไม่มีนะครับเนาะมันจะทำคะแนนได้ดีกว่าทำให้บอสกระต่ายเนี่ยเราได้ฟรีๆวันละ 2,000 นะครับก็คือ7 วันวีคหนึ่งเนาะวีคหนึ่งก็คือ 14,000 นะครับก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยเราได้แทบจะเกือบปลดได้1ช่องใหญ่ 50,000 เลยนะครับก็ประมาณอันนี้คือ2เคสที่ควรเปิดนะครับต่อไปเป็นเคสที่3ก็คือเปิดแต่ไม่สุดเนี่ยมันจะมีเคส2เคสก็คือ1เลยคือคุณไม่ได้อยากจะเล่นไม่มีองค์กรตอนนี้แต่ว่าอนาคตอาจจะเล่นนะครับก็คือมันในองค์กรผมเนี่ยอีดอกเนี่ยก็จะมีคนประเภทนี้เยอะนะครับผมก็เลยแนะนำว่าเปิด 3-4 ดาวทิ้งไว้นะครับทั้ง 3-4 ดาวเนี่ยก็ตัวมันก็เล่นได้แล้วแต่แค่อาจจะเอา RTA ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยพอ 3-4 ดาวแล้วเขาก็เลือกที่จะลงทุนต่อไปถึง6 ดาวแล้วก็พอนะครับเพราะว่ามันได้ของที่เยอะขึ้นนะครับมันคุ้มที่จะลงทุนเนาะแล้วก็ส่วนใครที่ตอนนี้ไม่เล่นแล้วก็อนาคตไม่คิดจะเล่นนะครับแนะนำว่าคือเปิด0 ดาวนะครับเพื่อมาทำเควสเนาะของทรัพยากรเนี่ยมันหาได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเราเสียตั๋วนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะเร่งทรัพยากรให้ตามคนอื่นได้ทันเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับต่อให้คุณเป็นสายฟรีนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ลงทุนกับทรัพยากรเนี่ย ID คุณก็จะโตช้าเนาะในองค์กรผมเนี่ยก็มีบางคนที่เขาก็เป็นสายฟรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าพลังก็1-3 กว่าแล้วนะครับก็คือไล่ตูดคนที่เติมหนักแต่ว่าดวงไม่ดีหรือว่าลงทุนทรัพยากรไม่แม่นนะครับก็ไล่ตามสามารถไล่ตามได้เนาะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของลิเซนะครับต่อไปนี้เนี่ยผมจะไม่ให้คะแนนแล้วผมจะให้เป็นคำแนะนำอย่างนี้แล้วกันก็คือก็ถ้ามีแผนจะเล่นไม่มีองค์กรอยู่แล้วก็เปิดนะครับ6 ดาวหรืออยากหาหนังสืออัพพรสวรรค์ก็6 ดาวนะครับส่วนมีอนาคตมีแผนแต่ตอนนี้ยังไม่อยากเล่นเลยนะครับแบบของก็น้อยเนาะก็ 3-4 ดาวนะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆก็คือขยับขึ้นไป6 ดาวเลยดีกว่านะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือไม่มีแผนเลยก็คือ0 ดาวเพื่อหาทรัพยากรนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับก็เอาไว้รอรุ้นกันนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยผมจะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นไปอีกนะครับผมเพื่อที่จะรองรับฐานแฟนคลับในอนาคตด้วยนะครับที่อาจจะเป็นต่างชาติที่มาเพิ่มเยอะค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ